ช่ ปลาทับทิมนะเจ๊ทับทิมนี่นะเจ๊มองดีๆตรงนี้ตรงนั้นก็ยัง ไหน นี่ปลาทับทิมนี่ บ้าเลย ตัวใหญ่อยู่ตัวคล้ายๆกันเลย ปลาพงไหมอะปลากระพงขาวตัวใหญ่มาก จับไปเกงก็ได้นะ ใช่ ก็มันคล้ายๆกับ ปลากระพงขาวแน่เลย เป็นปลากันอุ้ยทำไมอยู่เยอะขนาดนั้น อุ้ย ว่ายเยอะมาก ปลาเย อ อะ ยู่ในปลาเนี่ยอยู่ในน้ำนี่ถ้าเราเป็นปลานี่น่าจะว่ายเร็วมากเลยนะแบบไม่ออกแรงมาก เหมือนปลาตัวเมื่อกี้หรือเปล่าอะแบบไม่ออกแรงมาก ที่มันไม่ไปไหนเลย ใช่ไหม มันหลบแดดนะแจ็คมันหลบแดดตรงนี้ก็ยังมันหลบแดดนะแจ็คมันหลบแดดซีโดดลงมาเลยตายปลาตายเจ๊ปล่อยนี่จัง ในร่มก็มี นายปลาการ์ตูนอยู่ตรงไหนเห็นเขาว่าปลาการ์ตูนเยอะ ที่พังงานเป็นแบบนี้แหละแต่ว่ามีจระเข้ในบ่อด้วย อะไรเนี่ย ไม่มีอะไรที่พังงานนั่นไงไม่มีอะไร ปลาการ์ตูนอยู่ตรงไหน อ๋อยักษ์ ยังไงปลาการ์ตูนตัวเล็กจิ๊ดจิ๋ว แม่อะไม่ ตัวกระจิ๊ดจิ๋วเลย ข้าดูนะอุ้ย แม่ก็ดูนะ ช่วยตัวเล็กคนนี้อ่ะ มาน้ำเหรอ ปลาการ์ตูน การ์ตูน ตัวเล็กจิ๊ดจิ๋วเลย ตัวเล็กจัง ไหน นั่น โอ้ปลาการ์ตูน ตัวเล็กมาก แจ๊กแก่แจ๊กแก่ โอเคปลาเขาคุยกันได้เหรอตัวเล็กจังปลาการ์ตูน แจ๊กแก่ มันเป็นปลาของอังกฤษเขาก็เลยไม่เอาไปเลี้ยงร่วม อัน น นี้ ม อะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร อันนี้อ่ะ อันนี้มีอะไร ไม่มีอะไรไม่มีปลาเลย ยังแต่ปลาการ์ตูนนั่นแหละน้องเดียว นี่ต้องเล่น นี่มัน อุ้ย ลูกตาย นกตาย โก้บอดี้สแลม โดนยิง ตาย อุ้ยตรงนู้นยังปลาได้ตรงนี้แล้วไปดูตรงนู้น ไปดูเลย พี่บอยอย่าเดินไปที่เดิมพี่บอย กระโดดไป ไม่กองนี่นะ เอาไป ไม่ได้ไม่ได้หยิบไม่ได้ปัดนู่นตรงนู้นนู่นตรงนู้นนู้นไปตรงนู้น นี่มาดาวเนี่ย ได้เขาว่าจับได้ จับเลยนะ ไงตัวเล็กๆนี่คือปลาอะไรนะ ขาว พี่เคยทานจับปลาดาวไหมไม่ทาน อุ้ อุ้ ย ยนี่ปลาอะไรวะ อุ้ยอยู่น่ากลัวมากปลาดาวนั้นนี่ปลาดาวอยู่น่ากลัวมากเซนเอามือไปแตะดูสิ เดี๋ยวมันจะคันไหม มันกัดแต่เดียวไม่ไหว อันนี้ปลาอะไรไม่รู้ปลาเอียงแล้วนั่นจะตายหรือเปล่าอ่ะ มันกินน้ำมันให้ใจ ไม่ ปลาไปซ้ำ มัน ก่อน คิดว่าพี่ได้อาหารมันเนี่ยมันรออาหาร ด้วยนะ ปลาเหมือนตัวเมื่อกี้ที่ติดอยู่ตรงนั้นไง ใช่ใช่ใช่ แม่เด็กเกี่ยวผมนั่นปักเอาคุณไว้ มันออกมาอะไรแล้วมันออกมาพูด นี่มาดูตรงนี้โกน
มันนะ อุ้ยปลาดาวนี่อยู่น่ากลัวมากเลย มันมีตัวน่ากลัวกว่านี่อีกมันจะมีแบบแหลม อันนั้นอะไรสาหร่ายอะไร ลูกกระบะของคุณ เด็ดปิงมาดูปิ ไม่ ง ใช่นี่ลูกปลาการ์ตูนนี่ มาดูปิงนี่น้องปิงเราปิงมาดูปิงนี่ ตรงนู้นก็มีปิงตัวสีด เหยียด แล้วมันมาทุกทีนี่หนู ก็มันร้อนไง ถ้าไม่เคยโดนปิงเกี่ยวแทนเคยโดนไหม อุ้ยอย่าไปถูกนะ ำแต่ว่าเคยเห็นที่อันนั้นที่ทะเลนั่นแจ็คระวังทำร่วงนะถือกัน2 เอ นิ้ว อนี่ปลาการ์ตูนเยอะแยะเลย แม่ของมันก็มีปลา นึกถึงในการ์ตูนเลยที่ว่ามันจะอยู่ในเนี้ย ใช่ใช่ วา ที่ ง อยู่ ไข่ ใน ไว้ในถ้ำ ที่อยู่ในดงปะการังใช่ไหม กูใช่ นี่มันจะวางไข่ไว้ในปะการังเนาะ เอาสิเนี่ยปิงไปต่อกันเลยในโรง ตรงนี้เป็นตู้ปลา ถ้าถึงปลาไหล ไหนอ่ะไม่เห็นมีหนังตัวนั้น เซนทำปากโป่งใส่มันดิเผื่อมันจะพองตัว ไปตบมันเลยมันได้พอง ไม่เห็นปักเป้าเลยไม่เห็นมี เออ น้ำ ทำไมไม่แทง มันไม่มีน้ำมันปักเป้าที่ไหน มันคนละพันกันมาเหรอ มันไม่ติดเพื่อน นั่นเจ๊กุ้ง